การวิทยาเข้ามาช่วยเข้ามาลิงก์ในการจัดการเครื่องมือแพทย์ได้อย่างไรวันนี้มันจะเป็นการบรรยายนะคะทั้งวัน